เคสเองรายการพากินพาเที่ยวสร้างความสุขสังคมนะครับเฮียเคสก็มารีวิวร้านอาหารชื่อดังนะฮะที่เขาใหญ่นะครับทางขึ้นเขาใหญ่ชื่อว่าส้มตำปากเจอจ้ะเฮียก็ปูไข่ดองมาด้วยนะเป็นปูทะเลไข่ดองก็ทานกับส้มตำนะส้มตำที่นี่เขาอร่อยมากรสเด็ดเสาร์ที่คนเยอะมากนะจ๊ะบอกก่อนนะถ้ามาเสาร์ที่คนเยอะมากต้องรอนะเพราะเฮียก็รอมา4 วันไม่กล้ามาเพราะว่าคนเยอะจริงๆวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีก็เลยแป๊บหนึ่งเนี่ยมันสดมากจนแบบมันเหนียวมากอ่ะอันนี้คือไข่มันนะจ๊ะไข่จ้ะไข่ปูทะเลดองนะสดมากินสุดๆอ่ะโอเคลุยต่อเลยดูปูไข่นะคะโอเคกันก็แซ่บหลายต่อเลยครับพี่เกดเองรายการพากินพาเที่ยวสร้างความสุขให้สังคมนะครับวันนี้เราก็มารีวิวอาหารนะส้มตำร้านนี้โอ้ได้กินยากมากเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องมานะจ๊ะคนเยอะมากเฮียก็เอาปูไข่ดองมาด้วยนะเพราะว่าจัดจำหน่ายในราคาส่งและปีกอยู่วันนี้เราก็ได้ทานแล้วก็มาทานกับส้มตำแล้วนี่อะไรหมูแดดเดียวดูอ่อมหม้ออ่อมน่ารักมากเลยแกงอ่อมสุดยอดเลยเดี๋ยวเราจะชิมกันแล้วแต่เมื่อกี้แอบชิมไปแล้วล่ะส้มตำเขาอร่อยมากเลยแล้วก็มาเจอกับปูไข่ดองปูทะเลดองของเฮียโอ้โหสุดน้ำลายแตกโอเคนะเดี๋ยวเราก็จะลุยกันแล้วพร้อมไหมกินเลย